ใครไปเมื่อไหร่เฮ้ยตัดหน้ารถนะบอยแหมลูกน่ารักนะลูกตัดหน้ารถนะเที่ยวไหนกันมาพัทยาหลายวันเลยเนี่ยนานแล้วแล้วน่ารักเนาะขอทราบที่นี่สถานีนครสวรรค์ที่นี่สถานีนครสวรรค์ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีนครสวรรค์ก่อนลงจากขบวนรถบริษัทสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำตัวไว้เพื่อถูกต้องเลยครับขบวนรถจอดเทียบในการชะลอที่2เป็นขบวนรถธรรมดาที่รอบขบวนที่402รับส่งผู้โดยสารจากสถานีพิษณุโลกไปทางสถานีลพบุรีผู้โดยสารมีตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถทั้งที่เรียบร้อยครับขอทราบผู้โดยสารมีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลล้างนั่งปรับอากาศขบวนที่8รับส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีกรุงเทพผู้โดยสารมีตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกดจับสิ่งของสัมภาระของท่านรอการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่1ครับขอทราบผู้โดยสารมีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลล้างนั่งปรับอากาศขบวนที่8รับส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีกรุงเทพผู้โดยสารมีตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่านรอการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่1ครับ Attention please. Attention